อ้ำเศร้าน้องหมาสุดที่รักจากไปเผยอยู่ด้วยกันมา20ปีใจของพี่อยู่กับน้องตลอดไปซุปตาสาวอย่างอ้ำพัชราภาชัยเชื้อครับโพสต์เศร้าผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวแจ้งข่าวที่ทำเอาหลายคนครับน้ำตาซึมเมื่อสูญเสียน้องน้ำตาลครับน้องหมาสุดที่รักที่สร้างรอยยิ้มและความสุขให้สาวอ้ำและครอบครัวมายาวนานกว่าถึง20ปียังไม่มีวันกลับโดยก่อนหน้านี้ครับน้องน้ำตาลล้มป่วยและเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลสัตว์อยู่หลายวันซึ่งนางเอกคนดังครับคอยแวะเวียนไปเยี่ยมและอัปเดตอาการให้แฟนๆทราบอย่างใกล้ชิดมาตลอดทั้งนี้ครับสาวอ้ำได้โพสต์รูปที่ตนเองกอดและจูบน้องน้ำตาลครั้งสุดท้ายด้วยแววตาแดงก่ำพร้อมระบุแคปชั่นสุดเศร้าว่าวันนี้น้องน้ำตาลจากอ้ำไปแล้วนะคะขอบคุณคุณหมอและพยาบาลนะคะที่พยายามช่วยปั๊มหัวใจน้องตั้งแต่เวลา 21:45 นาทีจนถึงเวลา 22:45 นาทีแต่น้องคงไม่ไหวแล้วจริงๆขอบคุณเพื่อนรักที่รู้ข่าวและรีบมาหาน้องนะจ๊ะและสุดท้ายอยากจะบอกน้องถึงน้องจะไม่รับรู้พี่ก็อยากขอบคุณน้องน้ำตาลนะคะที่อยู่กับพี่มาเป็นเวลา20ปีครึ่งชีวิตของพี่จริงๆพี่มีความสุขทุกวันที่เห็นหน้าน้องคือกำลังใจของพี่นะคะหลับให้สบายนะคะใจของพี่จะอยู่กับน้องตลอดไปไม่มีวันเปลี่ยนอ้ำรักน้ำตาลนะคะโดยมีแฟนๆครับเข้าไปให้กำลังใจนางเอกคนดังครับรวมถึงร่วมส่งวิญญาณให้น้องน้ำตาลไปสู่สุคติกันอย่างล้นหลามครับก็ขอแสดงความเสียใจกับน้องหมาสุดที่รักของสาวอ้ำพัชราภาชัยเชื้อกันด้วยนะครับอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชมซุปเปอร์สตาร์ดาราแล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ